นะครับก็ก่อนอื่นไปที่จิงเกอร์ก่อนนะครับทำจนเป็นประจำแล้วแสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุดใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะหากพวกเรายังโง่เขลาเบาปัญญาอีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพีแสงธรรมส่อง2,000 ปีที่พ่อจุดคงไม่ดับสิ้นสุดลงหลอกนะหากพวกเรามีทานศีลภาวนาทั่วโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรมแสงเทียนส่อง2,000 ปีคำพีเปิดตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอนละนิวรณ์ภาวนามุ่งนิพพานนะมัตถุรัตนตยสัพขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอเจริญพรในธรรมทั้งหลายทั้งปวงมายังญาติธรรมทุกท่านนะครับทั้ง2 ช่องทางเลยนะครับวันนี้ก็2 ทุ่มตรงต้องย้อนกลับไปนะครับอาตีตาลมสัปดาห์ที่แล้วลืมจริงๆเพราะว่ายุ่งแล้วก็พอเสร็จจากลานธรรมก็ไปป่าช้าต่อเลยนะครับนึกขึ้นได้ทีนึงลืมมาเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ญาติธรรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ให้พระรุ่นน้องนะครับที่เรียกว่าเดินตามรูปแบบของครูบาอาจารย์ได้ทำงานนะครับส่วนอาตมาเมื่อคืนก็ได้ไปส่งชาวมาเลเซีย9 ท่านเนาะแต่ก็มากันพี่เลี้ยงอีก3นะครับนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่มาจาก KL ซึ่งมา9 ปีต่อเนื่องแล้วนะครับปีนึงก็มากันประมาณ100 คนนะครับที่ฟังจากโยมชื่อยากมากเลยเนี่ยเขาชื่ออะไรนะไอวี่หรืออะไรสักอย่างเลยเนาะแล้วก็ได้พูดคุยสนทนากันนะครับก็แชร์คลิปให้โยมผู้หญิงที่เป็นผมหยิกนะครับอันนั้นก็เป็นญาติธรรมที่คอยเป็นแอสซิสต์นะเป็นที่ปรึกษาเป็นไกด์ให้เขาทำงานอยู่ LA 5 ปีครับ5 ปีนะครับจากมาเลเซียไปทำอยู่ LA 5 ปีแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาฝันว่าคือ Who am I คือฉันคือใครฉันมาหาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็กลับมาทำงานที่มาเลเซียแล้วก็สุดท้ายก็คือเริ่มศึกษาพุทธศาสนานะครับวันนี้นะมาคุยกันในเรื่องของหัวข้อที่ตั้งเอาไว้ก็คือคนฟุ้งธรรมนะครับคนฟุ้งธรรมไอ้คนฟุ้งธรรมนี่มันเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าเวลาเราเคยเจอกับสภาวะใดสภาวะหนึ่งที่เราไม่เคยเจอนะครับมันก็จะมีอาการที่มันฟุ้งขึ้นมาเราจำนิวรณ์5ได้ไหมนิวรณ์5มีอะไรบ้างนิวรณะแปลว่าเครื่องกั้นเครื่องกั้นความสำเร็จตามเป็นจริงมีอยู่5 ประการซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นผลจากข้อแรกข้อเดียวนะที่เหลือนี่ตามมาเนี่ยคือเพราะข้อแรกข้อเดียวเลยข้อแรกคืออะไรครับทราบไหมฮะนิวรณ์ที่เราศึกษาเราได้ยินได้ฟังกันเนาะเราก็ต้องคุยกันโดยบัญญัติด้วยนะครับจริงๆมันก็เป็นบัญญัติเนาะนิวรณ์ข้อแรกคืออะไรครับโยมกามะฉันทะกามฉันทะพยาบาทกามฉันทะข้อที่1เลยนะครับคือขึ้นตามลำดับให้เห็นเนาะกามฉันทะนะครับเมื่อวันซืนก็พูดถึงเรื่องอะไรฮะเรื่องมัชฌิมาปฏิปทานะครับท่านกล่าวส่วนสุดไม่ถึงส่วนสุดทั้ง2 ข้างนะครับแต่อย่างแรกเลยพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับท่านเป็นโพธิสัตว์สมัยที่ท่านเป็นเจ้าชายไม่ต้องถามเนาะกามฉันทะคนเราพอใจไม่เท่ากันนะครับมีความพอใจไม่เท่ากันแต่ชื่อว่าความพอใจเหมือนกันทีนี้ไอ้ความพอใจไม่เท่ากันนี่แหละ
สุดท้ายแล้วมันคือมีความคำว่าฉันทะอยู่ในนั้นกามฉันทะเนี่ยนะครับก็คือพอใจในกามหรือพอใจในการกระทำถ้าย่อลงมาจากกามฉันทะให้เห็นเลยว่ากามที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายเอาแค่นี้ก่อนนะครับดำริของกามสังโยชน์นะครับจริงๆมันขึ้นมาจากรากนะกามานุสัยนะครับแล้วก็ท่ามกลางคือใจที่มีแรงปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดด้วยกามเนี่ยจริงๆแสดงได้หมดเลยนะกามตัณหาเพราะกามตัณหาจึงต้องการเวลาเจอสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจเรียกว่าพยาปาทะพยาปาทะถ้ามองดูดีๆมันเป็นรีแอคชั่นของกามเหมือนกันนะก็คือความต้องการที่พ้นจากสภาพที่ตัวเองไม่พอใจเห็นไหมแต่มันเป็นอีกอันหนึ่งคือมันเป็นสภาวะธรรมที่สืบเนื่องกันเพราะฉะนั้นถ้าเรากล่าวในนิยามว่าเหมือนกับคำว่ามีสติสัมปชัญญะถ้าเราพูดคำว่าอัปปมาเทนะสัมปเทถะคือความไม่ประมาทอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดความไม่ประมาทก็คือสติสัมปชัญญะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพูดได้ทั้งสองนัยยะนี่ก็เหมือนกันถ้าเรามองวันนี้จะแสดงเหมือนว่ากามนะครับกามนี่คือความปรารถนาในความอยากมีอยากเป็นอยากได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะครับด้วยใจนะแล้วทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือพยาปาทะอันที่สองก็คือความอยากถ้าเราความอยากเนี่ยครับอยากพ้นจากสภาพที่ตัวเองไม่พอใจเนี่ยเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวอยากพ้นจากสภาพในมันก็เลยเกิดการกระทำที่ผลักออกนะเห็นไหมมันขัดเคืองในจิตในใจขึ้นมาตั้งแต่ปริยุทธานนะครับแล้วก็ลามมาจนถึงการกระทำทางกายวาจาใจกายนะครับและวาจานั่นเองครับนะอันที่สามคืออะไรฮะอันที่สามของนิวรณ์คืออะไรนี่เรียงลำดับไปว่าเหตุอะไรที่ทำให้คนสมัยเนี้ยนะครับสามารถที่จะเรียกว่าฟุ้งในธรรมะได้เยอะอาตมาคือเป็นคนหนึ่งนะแล้วเหตุที่มันฟุ้งเพราะอะไรนี่แหละคือเหตุนี่แหละอยากแสดงอยากพูดอยากบอกอยากคุยสิ่งที่เราอยากนั่นแหละครับทีนี้พออยากแล้วมันอยากให้คนอื่นเข้าใจแล้วคนอื่นไม่เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจมันก็เลยเกิดเป็นพยาปาทะขึ้นก็คืออยากให้เขาเข้าใจนะประมาณนั้นนะครับทีนี้อันที่สามเมื่อกี้ใครตอบโยมนุพันธ์หรือโยมเล็กตอบมาอันที่สามคืออะไรครับนิวรธรรมอันที่สามคือทีนมิทะทินนมิทะเห็นไหมฮะมันมีนี่โลภะโทสะที่เหลือนี่โมหะหมดเลยนะที่เหลือนี่โมหะหมดเลยนะทีนะและก็มิทะนะครับมันเป็นสองคำเนาะก็คือความง่วงเหงาเศร้าซึมอาการอย่างอาการโรคที่คนเดี๋ยวนี้เป็นกันบ่อยนะกระบวนการที่เป็นบ่อยก็ depression ตัว depression จริงๆมันก็เป็นภาวะที่ซึมเศร้าจากชั่วคราวเป็นถาวรเป็นมากขึ้นภาวะซึมเศร้าเป็นโมหะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความอยากที่เป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นภาวะนะครับนะภาวะก็คือความติดอยู่ซึ่งภาวะตัณหาเนี่ยนะครับมันมีสภาพที่แกว่งได้ตามกามตัณหาและก็วิภาวะตัณหาด้วยนะครับทีนี้ภาวะเนี่ยความที่ติดอยู่ต้องการให้สภาวะนั้นเป็นความจีรังยั่งยืนก็ใช่นะครับนะซึ่งตัวนี้นะครับเกิดจากว่าไม่รู้เหนือรู้ใต้นั่นแหละครับนะครับมันก็เลยเกิดความเศร้าซึมนะครับนะทิฏฐิมิทะแล้วก็อุทธัจจะอุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉาถูกใช่ไหมตรงกันไหมถูกต้องค่ะตรงกันนะโดยบัญญัติเนี่ยนะครับมันพูดบางครั้งบัญญัติเนี่ยมันมองได้หลายมุมเนาะทีนี้พอมันมองได้หลายมุมเนี่ยก็อยากจะให้เราเข้าใจตรงกระบวนการเดียวกันใช่ไหมครับทีนี้กระบวนการทั้ง5อย่างเนี่ยนะครับสามารถทำให้กระบวนการทั้ง5อย่างนั้นสงบลงได้นะครับความสงบที่ว่านั้นนะครับเรียกว่าวิโมกข์ก็ได้นะฮะวิโมกข์เนี่ยในพระศาสนานี้นะครับพระสารีบุตรทรงย่อลงมาและสรุปเอาไว้ตามขั้นตอนของวิโมกข์ละเอียดมากพระศาสนานี้นะครับพระสารีบุตรขออนุญาตปิดไมค์นะครับคุณห้าอย่างนี้นะครับสามารถทำให้นิโรธได้ถ้าโผล่อยู่นิโรธนะแต่ถ้านิโรธได้ก็คือเกิดความสงบขึ้นมาได้โดยการข่มโดยการอาศัยบัญญัติอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งตัวนิโรธตัวนี้นะครับก็เป็นชื่อวิโมกข์ได้เหมือนกันนะครับวิโมกข์แปลว่าอะไรฮะแปลว่าหลุดพ้นทีนี้ไอความหลุดพ้นเนี่ยพระสารีบุตรลำดับจากหยาบกลางละเอียดและถึงที่สุดไว้68ประการนะครับ68ประการ
วิโมกข์คือหลุดพ้นจากสภาวะที่เคยมีเคยเป็นเคยได้แล้วก็หลุดออกมาทีละอย่างทีละอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับเป็นกามะกามะตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยรวมลงฝั่งกามเนาะทีนี้มันมีอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจนะครับกับอารมณ์ที่ไม่น่าใคร่น่าพอใจถ้าเอาตัวกามมาเป็นตัววัดเนี่ยได้ทั้งคู่เลยนะครับตัวที่หนึ่งก็คือกามคืออยากฉกฉวยให้เกิดขึ้นให้มีให้เป็นตัวที่สองก็คืออยากผลักออกตัวที่สามก็คืออยากอยู่นะครับอยากอยู่เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะว่าละกามตัวเดียวนี่หายไปเยอะเลยหายไปเยอะเลยทีนี้เรามาดูว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นกับในยุคปัจจุบันนะครับดับตัณหาได้ยังคะขอบคุณมากครับดับอยู่ครับตอนนี้ก็ดับอยู่นะครับเพราะว่าธรรมชาติของตัณหาเนี่ยมันมีภาวะที่ดับแต่ทีนี้เนี่ยดับแบบไหนเนี่ยครับคุณเจ้าชายแห่งรัตติการถามมาทางTikTokนะครับเนี่ยถูกต้องเลยครับวันนี้เรากำลังศึกษาเรื่องการดับตัณหานะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะเหมือนเราอยากถามอย่างเงี้ยว่าดับตัณหาได้ยังคะใช่ไหมฮะเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมีมารยาทอยู่เรื่องมารยาทก็สำคัญนะครับเรื่องการศึกษาเนี่ยเราพอศึกษาเฉพาะตนแล้วเนี่ยเรื่องมารยาทนะครับบอกแล้วว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือนอกจากสภาวะธรรมแล้วสภาวะวินัยครับสิ่งที่มนุษย์เนี่ยต่างจากสัตว์อื่นและเบียดเบียนสัตว์อื่นได้มากกว่าก็คือการไม่มีวินัยทีนี้วินัยคืออะไรครับวิก็คือการแจ้งสมมุติว่าเราเข้ามาในห้องอย่างนี้ใช่ไหมครับเรายังเบลอๆอ๋องงงๆอยู่นะครับแล้วเราก็โผล่ออกมา เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังคุยอะไรกันใช่ไหมครับแล้วความทะยานอยากของเรามันก็ปรากฏชัดขึ้นแล้วก็ส่งจากอนุสัยนะครับอนุสัยก็คือรากเหง้าที่มันเป็น behavior หรือสันดานสันดานนี่เป็นคำปกตินะฮะในทางพุทธศาสนาเนี่ยตัวกำหนดคือตัวสันดานนะครับตัวความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากพูดอยากคุยอยากถามอยากตอบแต่ตัววินัยมันจะทำให้สันดานนั้นถูกขัดเกลาจากสันดานความเป็นสัตว์ที่ทำตามสัญชาตญาณนะครับลดลงมันก็จะกลายเป็นสภาวะที่ตัณหาคือความอยากมันดับอยากถามยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคุยอะไรกันอยู่ๆก็ถามโพร่งขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสันดานมีพฤติกรรมแบบหนึ่งในตอนนี้นะในตอนนี้แต่พอผ่านตอนนี้ไปมันก็ดับพอมันดับจากน้อยไปมากก็มีมันกลายจากความอยากถามเป็นอยากอะไรแล้วไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่มันค่อยๆลำดับตั้งแต่อนุสัยขึ้นมาลากขึ้นมานะครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสภาวะของความอยากที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันมีวิโมกข์อยู่ถึง68ขั้นนะครับถามว่าเราเอามาอะไรมาพูดนะครับปฏิสัมภิทามรรคนะครับที่มีโอกาสได้ศึกษาในตลอด2ปีในหลักสูตรของวิปัสสนาภาวนานะครับก็ได้ทำวิจัยเหมือนกับวิจัยด้วยตัวเราเองว่าจริงๆแล้วการศึกษาเนี่ยเราศึกษาเพื่อที่จะถอดถอนความเป็นอัตตาบุคคลตัวตนการ observe สิ่งที่คนอื่นเป็นนะครับเพื่อสะท้อนกลับไปว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับอาตมาก็พยายามบอกญาติโยมเนาะที่มาปฏิบัติบอกว่าดูด้วยนะครับ1คือเราชื่อว่าผู้ปฏิบัติธรรมหรือเราเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมเนี่ยนะครับการบุคคลเวลาสถานที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่จะต้องศึกษานะครับซึ่งต้องศึกษาว่าอะไรว่าควรหรือไม่ควรควรหรือไม่ควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกนะฮะถ้าเราสามารถคอนเซนเทรตอยู่กับปัจจุบันได้นะครับโดยอาศัยบัญญัติก่อนไม่มีใครเข้าถึงปรมัตถ์โดยไม่อาศัยบัญญัตินะไม่มีนะแม้แต่พระพุทธเจ้าอาศัยบัญญัติเข้าไปก่อนทีนี้ตัวบัญญัติที่ปรากฏชัดต่อหน้าเราก็คือตัวอัตตานั่นเองนะครับการ observe ตัวอัตตาตัวปัญญาที่เกิดตามหลังมานะครับมันเกิดตามสภาวะของประสบการณ์นะครับเราจะเรียกว่าในภาษาอังกฤษก็เรียกว่า behavior หรือพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนอื่นนะคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแล้วทีนี้เนี่ยในสถานะที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นตัวบอกมันไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่ไม่เข้ากับภาชนะเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งนั้นได้เราก็จะเห็นว่าคนที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับความเข้าใจธรรมะเมื่อมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่วินัยในการใช้ชีวิตลดลงนะลดลง เพราะฉะนั้นธรรมกับวินัยเนี่ยมันต้องเสมอกันนะสภาวะธรรมไม่ว่าพูดแบบไหนก็ได้ครับ พูดให้ตัวเองอะไรก็ได้ครับหรือพูดให้คนอื่นอะไรก็ได้ครับแต่วินัยเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าสันดานที่เหลืออยู่เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเกิดมาแล้วเราศึกษาสันดานตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเข้าใจโดยเฉพาะเมื่อเราทำไปจับกับวินัยนะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ยเมื่อก่อนชื่อของเขาคือธรรมวินัยนะครับชื่อของเขาคือธรรมวินัยเพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันพอข้อมูลมันมากแล้วมีคนที่เชื่อในกลุ่มก้อนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันนะครับพยายามเปลี่ยนบัญญัติพยายามเปลี่ยนบัญญัติเพื่ออะไรครับเพื่อรองรับสภาพปรมัตถ์ใช่ไหมต้องบอกเลยว่าบัญญัติน่ะยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนนะคุยกับฝรั่งก็ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับคุยกับคนที่มีพื้นฐานความรู้แบบเนี้ยนะก็ต้องเปลี่ยนเป็นความรู้แบบนี้นะครับเนี่ยเหมือนเมื่อกี้พูดถึงนิวรณ์ทีนี้เรามาดูนะนิวรณ์เนี่ยนะครับภาวะฟุ้งนะครับภาวะฟุ้งเป็นยังไงนะครับภาวะฟุ้งอยู่ในนิวรณ์ข้อไหนครับช่วยตอบหน่อยข้อไหนครับกามพยาบาททินมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะหรือว่าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยชื่อภาษาไทยแล้วกันเนาะนะความพอใจในกามนะความไม่พอใจนะคือพยาบาทนะข้อไหนครับกุกุจจะลุงพันธ์โยมว่ากุกุจจะกุกุจจะนะอุทธัจจะกุกุจจะนะครับซึ่งสภาวะของอุทธัจจะหรือกุกุจจะเนี่ยมันทำให้เห็นไหมว่าถ้ามีกามมันก็จะฟุ้งไปในความที่พอใจถ้าเป็นพยาบาทมันก็ฟุ้งไปในความไม่พอใจใช่ไหมคุณตีสังเกตอาการไหมสังเกตอาการมันจะมีอาการใช่ไหมครับคุณตีครับนมัสการครับอาจารย์สวัสดีทุกท่านครับมีไหมมีอาการไหมตอนนี้ยังไม่มีครับทีนี้ถ้ามันไม่มีเนี่ยมันอยู่ในสถานะไหนดูนะซึ่งกำลังจะบอกว่าจริงๆสภาวะฟุ้งธรรมเนี่ยหรือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตัวนี้เลยครับกุกุจจะอุทธัจจะกุกุจจะสองอย่างเนี่ยอุทธัจจะกุกุจจะนะครับฟุ้งและก็ซ่านลักษณะคล้ายๆว่าอุทธัจจะเนี่ยนะครับนะคือความฟุ้งหมายความว่าเหมือนมือเนี่ยไปตีแป้งเคยเห็นเขาทำปลาต้องโกไหมคุณแก้มเห็นเขาทำปลาต้องโกไหมฮะเคยเห็นไหมซึ่งคุณตีเคยเห็นไหมเคยเห็นเขาทำปลาต้องโกไหมต้องถามก่อนเคยเห็นครับตอนที่เขานวดแป้งตีแป้งครับใช่ทีนี้เขาเอาอะไรมามัดให้มันแป้งมันรวมกันครับน้ำนะครับใช่ส่วนใหญ่ก็คือใช้น้ำเนาะคือของเหลวมามัดรวมกันแต่แป้งก็ยังคือแป้งเนาะเพราะฉะนั้นอาการ5อย่างเนี่ยนะครับมันมัดรวมทำให้สงบได้เหมือนกับการเจริญสมถะภาวนาหรือทำฌานให้เกิดเพราะฉะนั้นถ้าทำฌานให้เกิดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอารามณูปนิชฌานคือเพ่งอาการใดอาการหนึ่งเหมือนน้ำมาจับทั้ง5อย่างเนี่ยให้มันนวดให้มันเข้ามันฟุ้งไม่ได้ครับแต่แป้งมันยังเป็นแป้งอยู่นะวันไหนน้ำแห้งหมายความว่าฌานมันเสื่อมมันก็จะฟุ้งขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า1ในวิปัสสนา4อย่างมีอันนี้ด้วยครับธรรมมุทธัจจะวิปัสสนาทีนี้วันนี้ที่เราพูดเรื่องว่าคนฟุ้งธรรมเนี่ยในหัวข้อนะที่ตั้งเอาไว้เนี่ยนะครับเพื่อให้เรามาเข้าใจว่าในยุคปัจจุบันครับสภาวะของข้อมูลซึ่งข้อมูลเป็นบัญญัตินะเพื่อที่จะสืบค้นเข้าไปหาสภาพที่เป็นปรมัตถ์ในโลกนี้ทุกคนเกิดมาต้องการที่สุดทั้งนั้นรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของสภาพธรรมเนี่ยนะครับอยากมันก็สามารถที่จะให้โมหะ3ตัวเนี่ยนะโมหะไปสนับสนุนความอยากให้ฟุ้งได้นะครับพยาบาทก็เหมือนกันนะเกิดความขัดเคืองในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเห็นไหมมันก็วนใช่ไหมคุณตีมันวนไหมวนอยู่พักนึงนะใช่ครับนั่นแหละฮะซึ่งอาตมามันจะบอกว่าขณะที่มันเกิดตรงนั้นเนี่ยนิวรณ์เนี่ยนะครับอยู่ในธรรมานุปัสสนา
นิวรณ์เนี่ยอยู่ในธรรมานุปัสสนานะครับดับตัวรู้ดับยังไงคะอ๋อไม่ต้องดับครับเพราะมีธรรมชาติอย่างนั้นครับแค่รู้ครับเพราะในขณะที่เรารู้นะครับความดับที่เกิดขึ้นก็ปรากฏชัดขึ้นครับนะครับไม่ต้องดับตัวรู้นะครับนะไม่ต้องทำอะไรที่มากไปกว่ารู้ให้ชัดเท่านั้นเองนะครับเพราะการรู้ชัดสภาพธรรมเนี่ยอย่างเช่นรู้อาการฟุ้งรู้อาการขัดเคืองรู้อาการฉันทะแต่แต่อีกนะแต่ตรงที่ว่าความสงบระงับเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการโดยเฉพาะเรื่องของการไม่ทำตามสัญชาตญาณคือถ้าเป็นสัญชาตญาณโสดาบันอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะถ้าเป็นโสดาบันแล้วเนี่ย3อย่างซึ่งท่านจะไม่ทำตามแน่นอนเพราะมันทำลายสัญชาตญาณหรือสันดานความเป็นสัตว์ไป3เรื่องแล้วแต่อย่างอื่นยังทำอยู่โดยเฉพาะกาม กามยังทำอยู่ใช่ไหมครับโสดาบันสกทาอนาคาต้องเป็นอนาคาครับอนาคาเปรียบเหมือนกามที่มันมีความละเอียดมากมันเหลือแต่สภาพที่ติดอยู่กับสภาวะรูปหรือนามเขาเรียกว่ารูปราคะและอรูปราคะและแน่นอนครับในนั้นมีอุทธัจจะมีมานะแล้วก็อวิชชา5ก้อนข้างบนนี้เปรียบเหมือนแป้งของปลาต้องโกที่นวดด้วยน้ำครับ แป้งก็ยังอยู่นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ฟุ้งนะมันไม่ฟุ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันฟุ้งเนี่ยแล้วสามารถระลึกรู้ได้มันเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าคนที่ฟุ้งธรรมคนที่เข้าใจธรรมแล้วฟุ้งธรรมแม้แต่อาตมาก็ต้องผ่านประสบการณ์นี้เชื่อไหมฮะทุกคนมีสภาพที่เวลาปีติมันเกิดเยอะๆแล้วมันเอาไม่ลงนะครับมันก็จะฟุ้งขึ้นลักษณะแป้งที่เราตีบนโต๊ะเวลาเขานวดแป้งปึ้มใช่ไหมครับแป้งกระจายเลยพอแป้งกระจายปุ๊บอาการที่มันฟุ้งเนี่ยแหละฮะตอนที่มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยฟู่ขึ้นมาเหมือนบีบแป้งออกจากกระป๋องฟู่อันนั้นคือฟุ้งครับอุทธัจจะครับแต่ทีนี้ที่หนักกว่านั้นคือปล่อยครับปล่อยต่อครับมันไม่มีตัวรู้เข้าไปหรือไม่มีขณะที่รู้ว่ามันฟุ้งอยู่มันซ่านทีนี้อาการซ่านหนักเลยทีนี้มันกระจัดกระจายสภาพที่แป้งมันกระจัดกระจายออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในธรรมและวินัยเนี่ยจึงมีข้อจำกัดนะครับเราจะกล่าวธรรมข้อใดข้อหนึ่งหลักการใดหลักการหนึ่งนะครับก็เลยต้องมีลำดับมีขั้นมีตอนเราจึงต้องศึกษาเรียกว่าพุทธวิธีนะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยใช้อุบายอย่างไรทำวิธีไหนอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทำให้ฟุ้งเนี่ยบางคนเนี่ยเมื่อทำให้ฟุ้งแล้วเขามีสติในขณะที่ฟุ้งเอาตอนที่ทันเอาตอนที่ทันเมื่อกี้ที่คุณโยมถามว่าทำยังไงให้จิตมันดับนะครับสภาพของปัญญาที่เจริญยังไงจิตเขาก็ดับนะถ้าเรารู้เป็นสภาวะนั้นนะครับสภาวะใดสภาวะหนึ่งเกิดขึ้นสภาวะอื่นมันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับหนึ่งคือดับเป็นวิคัมปนะก็จะพูดอยู่บ่อยๆว่าอย่าลืมนะถึงแม้ว่าสมถะเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเขาเรียกอะไรนะคนส่วนใหญ่วันก่อนได้คุยกับอาจารย์บรรจบบรรลุจิตเนาะนะวันนั้นก็ไปสัมภาษณ์ท่านเนื่องจากทำหัวข้อวิจัยวิทยานิพนธ์นะครับก็ท่านก็บอกว่าฝากหน่อยแล้วกันในฐานะที่เราก็เป็นพระที่ยังมีอายุเนาะท่านก็อายุเยอะแล้วจงให้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับว่าสมถะเป็นสิ่งที่ควรทำนะเพราะคนสมัยนี้เนี่ยโอ้ยนั่งสมาธิมันจะได้อะไรคือเราไปเห็นแต่รูปแล้วเราเอาความเป็นตัวเราไปตัดสินแต่รูปนะครับจริงๆแล้วสมถะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอะไรฮะเพราะที่เราพูดกันอยู่เนี่ยเป็นสมถะทั้งนั้นเลยนะครับมันมีแค่ช่วงที่สมถะก็คือบัญญัติตัวหนึ่งเปลี่ยนแล้วมีปัญญาเห็นขณะที่บัญญัติมันเปลี่ยนเท่านั้นเองไอ้ขณะที่บัญญัติมันเปลี่ยนนั่นแหละมันถึงเป็นสภาวะที่เป็นวิปัสสนาถ้าเห็นตัวบัญญัติที่คล้อยตามกันไปแล้ว accept ใจมันคล้อยตามมันมีศรัทธามันจึงอาศัยนิมิตก็คือบัญญัตินั่นแหละครับไม่ว่าจะบัญญัติทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจก็ตามที่คล้อยตามกันไปและดับในที่สุดนะถ้ามันดับในที่สุดมันไม่มีใครดับนะมันไม่มีใครเข้าไปดับมันเป็นสภาพที่เกิดความสว่างขึ้นของปัญญาที่สั่งสมมาจากสันดานมันต้องสืบทอดมาจากสันดานด้วยนะทำไมถึงบางคนเนี่ยบรรลุธรรมแบบนี้นะถึงไม่เหมือนกันแต่ธรรมที่บรรลุแล้วมันก็ไปถึงจุดเดียวกันทำลายตัณหาอุปาทานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในทุกๆวันนี้
การใช้ชีวิตคือการปฏิบัติธรรมสนามของการปฏิบัติธรรมก็คือปัจจุบันไม่ได้บอกว่าสนามของการปฏิบัติธรรมคือสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นแหละคือเครื่องที่จะใช้ดำเนินในการปฏิบัติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพวันนี้ที่บอกว่าคนฟุ้งธรรมนะคนฟุ้งธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาวะที่มันปรากฏชัดปัญญาที่ดำเนินไปที่ประกอบกันอยู่นั่นแหละฮะเป็นเครื่องที่จะเจริญวิปัสสนาแน่นอนว่าเมื่อรู้ในสมถะสภาวะที่มันสงบระงับไปชั่วขณะนั้นก็เป็นวิโมกข์นะครับเป็นวิโมกข์อย่างหนึ่งที่เกิดจากการที่สามารถทำให้อาการฟุ้งของนิวรณ์มันตกตะกอนได้แต่ถามว่าถ้ามันฟุ้งอยู่ล่ะแล้วมันไม่ตกตะกอนอันนี้เป็นทักษะของคนที่เจริญเขาเรียกว่าเจริญวิปัสสนาญาณิกมาหรือเรียกว่าธรรมานุปัสสนาก็คือสภาวะธรรมนั้นเห็นเป็นสภาวะธรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่อุบายของคนที่ถนัดแต่อย่าบอกว่าไม่อาศัยบัญญัติเป็นอารมณ์เลยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะปรมัตถ์นั้นเป็นภาวะความรู้แจ้งวิปัสสนาก็เมื่อเห็นอาการที่เป็นบัญญัตินั้นเป็นขณะนะครับในแต่ละขณะที่ปรากฏนั้นไม่ใช่ว่าทุกขณะนะคนที่ทันทุกขณะจริงๆมีแค่คนเดียวส่วนที่เหลือนั้นเอาเท่าที่ทันปัจจุบันคำว่าขณะก็คือรู้เมื่อไหร่สิ่งนั้นก็จะเป็นปัจจุบันขณะเมื่อนั้นนะครับทีนี้เมื่อนั้นที่มันเหมือนกับฟันไม้เนี่ยนะครับน้ำหนักได้แต่คมไม่มีก็ต้องไปรับคมเห็นไหมคมมีแต่น้ำหนักไม่มีก็ไปเสริมน้ำหนักก็แค่นี้เองแค่นี้เองแต่คำว่าแค่นี้เนี่ยมันต้องประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญานะครับเราถึงบอกว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับมันเหมือนกับต้นทุนชีวิตที่สำหรับอาตมาว่ามันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากครับนะแล้วชีวิตของเราเนี่ยเราแลกอยู่กับอะไรชื่อเสียงเงินทองลาภยศสรรเสริญมันก็ต้องพ่วงสิ่งตรงกันข้ามมามันเป็นธรรมดาเลยซึ่งไอ้คำว่าธรรมดานั้นน่ะอยู่ที่ใจเรานะครับว่าเราจะบริหารจัดการความเป็นธรรมดานะครับอาตมาไม่ถ้าสนับสนุนได้สนับสนุนให้บวชกันหมดโดยทุกคนก็จะมีเหตุผลว่าเอาแล้วถ้าบวชแล้วใครจะช่วยล่ะใครจะนู่นนี่นั่นเห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าบวชเนี่ยบวชใจก็ได้บวชใจก็ได้บวชกายก็ได้เนี่ยอาตมาก็ได้ตอนนี้เขานั่งสมาธิกันอยู่เราก็มานั่งภาคเนาะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยโยมตอนนี้โยมพ่อก็ไม่เป็นโยมพ่อแล้วเป็นหลวงพ่อนะครับทุกเช้าเนี่ยต้องห่มจีวรให้ท่านท่านก็จริงๆท่านพรรษาอ่อนกว่าเรานะแต่ถ้าเราคิดตามวินัยเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นลักษณะของวินัยเนี่ยพระที่มีพรรษาเยอะกว่าจะห่มจีวรให้พรรษาน้อยกว่ามันก็กระไรอยู่ถูกไหมแต่นี่มีฐานะความเป็นพ่อแสดงว่าบัญญัติจึงมีความสำคัญนั้นคำว่าคำใดคำหนึ่งที่จะเรียกสภาวะธรรมนั้นน่ะเราก็ต้องคำนึงถึงสภาวะธรรมด้วยเพราะฉะนั้นธรรมและวินัยจึงเป็นสิ่งที่ปรากฏการที่มันต้องใช้ทั้งคู่นะครับตามอาการที่เกิดแล้วหยุดได้ทันใช่ไหมคะอาจารย์ต้องบอกว่าถ้าตามอาการที่เกิดแล้วหยุดเนี่ยต้องไปดูลักษณะครับคุณยุ้ยว่าหยุดแบบไหนคือรู้แล้วมันถึงหยุดโดยธรรมชาติหรือรู้แล้วมันไม่หยุดแล้วข่มมันก็ได้ทั้งหมดเลยที่เราฝึกสมถะมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในตัวสมถะนั้นน่ะมันมีอาการที่เราผ่านประสบการณ์ถ้าเราผ่านประสบการณ์วิปัสสนาเนี่ยยังไงสมถะเขาก็ตัวปัญญาก็จะแจ้งตัวบัญญัติเป็นสภาวะของวิปัสสนาได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าธรรมเนี่ยนะครับเป็นสภาวะที่ครอบคลุมทั้งหมดแต่ในพิธรรมก็แบ่งเป็น3กองแล้วแบ่งย่อยไปอีกนะกุศลอกุศลแล้วก็เป็นกลางๆใช่ไหมครับแต่ลักษณะทั้ง3อย่างเนี่ยมันคือบัญญัติให้รู้เพื่อที่เราจะได้แยกแยะว่าชีวิตของคนเรามีใครในนี้มั้งครับว่าประเมินว่าแต่ละวันเนี่ยก่อนนอนนั่งสมาธิพิจารณาอัตถานะสัมมัสสนะในนะครับก็คือพิจารณาดูว่าวันนี้ใจเราเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลหรือเป็นกลางสักเท่าไหร่มีไหมเห็นไหมเพราะอะไรถ้าเรามีเนี่ยทั้งศีลสมาธิปัญญาก็กองอยู่นี่แล้วยิ่งทำบ่อยๆนะทำเพื่อรู้ไม่ได้ทำเพื่ออย่างอื่น
เพราะเมื่อไหร่ที่รู้ภาวะปัญญาที่เกิดขึ้นมันก็จะละนะครับเมื่อรู้นั่นแหละคือตอนนั้นคือละนะครับเมื่อละย่อมแจ้งถ้าละได้มันก็ต้องแจ้งอะไรที่ละไม่ได้ไม่ต้องคิดเลยครับมันก็ไม่แจ้งอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ความสงบอย่างที่แบบฌานที่สามารถทำให้กามราคะมันสงบได้เหมือนกับน้ำที่ไปผสมกับแป้งเป็นอย่างดีแป้งตั้งอยู่เป็นก้อนมันไม่สามารถที่จะฟุ้งได้สร้างได้มันตั้งกองอยู่นั้นมันพร้อมที่จะปั้นเป็นนิมิตอะไรก็ได้แต่นั่นก็คือแป้งนั่นก็คือสิ่งที่ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นการ observe ไม่ว่าจะในเรื่องของสมาธินะครับหรือไม่ว่าในเรื่องของสภาวะที่ฟุ้งซ่านก็ตามการ observe ในใจเราเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากแล้วทีนี้การที่เราจะได้เจอกับกัลยาณมิตรอาตมาเชื่ออย่างนี้นะว่าถ้าคลื่นหรือ vibration ของเราที่เราสามารถที่จะกำหนดรู้ได้ในปัจจุบันที่เราสั่งสมมาพอไม่ต้องห่วงครับบุคคลที่คู่ควรจงกรมกับเราจงกรมมันแปลว่าไปด้วยกันนะดูก่อนโน้นคนนั้นที่ไปด้วยกันเนี่ยโดยภาษาลีบุตรก็จงกรมไปด้วยกันคือไปด้วยกันด้วยปัญญาไปด้วยกันด้วยความเป็นสมถะด้วยความเป็นอภิญญาไปด้วยกันด้วยความลามกถูกของพระเทวทัตอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าเดินถูกทางที่ตถาคตสอนแล้วใช่ไหมครับนะครับต้องบอกว่าการเหมือนคำถามเนาะถามว่าแสดงว่าเดินถูกทางที่ตถาคตสอนแล้วใช่ไหมอาตมาว่าทุกคนจะรู้ผลนะครับเพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยตรัสสิ่งที่มันเป็นจริงนะครับแล้วจริงนั้นเนี่ยครับคือจริงโดยที่เราสามารถพิสูจน์ได้นะอื่นอย่างอื่นเนี่ยสำหรับคนอื่นเนี่ยนะครับอาตมาก็ไม่ก้าวล่วงเนาะแต่โดยตัวอาตมาเองเนี่ยอาตมาก็พิสูจน์ว่าหนึ่งคือในอัตภาพที่เราสามารถที่จะทำที่ตัวเราได้เราทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เมื่อก่อนไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้คือไม่เคยใคร่ครวญนะครับว่าทำบุญทำบาปอะไรยังไงแต่ทุกวันนี้มันใคร่ครวญมันมีพฤติกรรมบางอย่างที่ใคร่ครวญนะเหมือนไม่รู้สิที่เห็นชัดเลยช่วงนี้นะครับคือปกติเนี่ยจะหงุดหงิดถ้าตอนที่โยมพ่อนะคือหลวงพ่อเป็นโยมพ่อมันจะรู้สึกหงุดหงิดยังไงไม่รู้แต่พอเกบวชมานะเรารู้สึกแบบคือได้ห่มผ้าได้อะไรได้ช่วยนู่นนี่นั่นถือกับข้าวเนาะแล้วก็หนึ่งคือสิ่งแวดล้อมด้วยต้องบอกเลยว่าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ปฏิรูปประเทศวาโสครับถ้าเราหวังที่จะเจริญไปในทางใดก็แล้วแต่จงกรมหรือจังกรรมละครับมันจะไปด้วยกันด้วยหมู่คณะนั้นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะทึกทักเอาว่าเรารู้แล้วเห็นแล้วแจ้งแล้วเนี่ยโดยตัวของเราเองเนี่ยคงมีความลำเอียงพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ในหมู่คณะที่ถูกต้องที่ควรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับนะ 100% ของคนที่เราพบคือ 100% ของอนาคตของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูว่าเราเนี่ยคบใครอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดถึงเรื่องว่าคนฟุ้งธรรมเนี่ยเราก็จะเจอเยอะมากขึ้นในยุคสมัยนี้นะเพราะว่าข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยมันสนองความต้องการในการตัดสินแต่อาตมาอยากจะฝากอย่างหนึ่งนะทำยังไงก็คือทำแต่สังเกตตัวบุคคลได้จากวินัยครับแค่นี้เอาวินัยไปไม่ว่าเขาจะกล่าวคำฉลาดหลักแหลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้พระศาสนานี้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้คือวินัยที่ยังมีพระภิกษุอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะวินัยแต่วินัยนั้นอยู่เพื่ออะไรก็อยู่เพื่อทำทั้งสองอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่มีแต่ทำไม่มีวินัยความงดงามของพระศาสนาก็จะค่อยๆหายไปทำแท้ๆไม่มีหายนะครับมันเป็นความเสื่อมแต่วินัยนะที่จะมาทำให้ความเสื่อมนั้นงอกงามเป็นความเจริญเพราะฉะนั้นนะครับเราคบใครอยู่หันไปดูข้างๆนะเขาจะเป็น 100% ของชีวิตเราชอบแบบไหนก็ไปคบแบบนั้นนะชอบคนที่เรื่องอะไรเขาก็เป็นอย่างนั้นอย่างอาตมาเนี่ยถ้าใครชอบฟังพระโม้อาตมาก็โม้ไปเรื่อยนะก็พยายามขวนขวายว่าเราจะพูดยังไงให้เรา
สามารถที่จะเกิดความมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดนั้นไม่ผิดนะครับ แต่ก็เช่นเดียวกันครับเวลาเราพูดแล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดไม่ผิดเรามีกัลยาณมิตรคอยเตือนไหมเรามีคนที่มีวินัยข้างๆเราคอยเตือนไหมคนที่เตือนเราได้อาตมาคนหนึ่งนะคนหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่าอะไรล่ะเลือกอาจารย์นะไม่ใช่แค่อาจารย์เลือกเราเลือกอาจารย์มาพอสมควรนะครั้งแรกเลยที่เจอพระอาจารย์รูปแรกเนี่ยต้องการเข้าใจแต่ท่านสูบบุหรี่ซึ่งอาตมาเนี่ยไม่ชอบนะยิ่งเป็นพระสูบบุหรี่เนี่ยอาตมายิ่งไม่ชอบใหญ่เลยนะนี่คือส่วนตัวเพราะฉะนั้นแต่พอเจอครูบาอาจารย์ทักเนี่ยมันมองข้ามช็อตไปว่าเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องวางเรื่องบุหรี่เอาไว้ท่านสูบไปจากเราก็วางเอาไว้แล้วเรามาเราก็ต้องกลับมาโฟกัสว่าเราต้องการอะไรเหมือนโยมเนี่ยเข้ามาฟังวันนี้เข้ามาฟังโยมต้องการอะไรต้องการที่จะอยากให้อาจารย์หรืออยากให้พระเนี่ยเสียหน้าก็พยายามถามอะไรที่พระไม่ได้เรียนนะพระก็ตอบไม่ได้นะครับเหมือนวิ่งไปถามพระที่เพิ่งออกจากโบสถ์นะครับเมื่อกี้ท่านกล่าวนี่นิพพานะสเมพันเตสัจจิกรณัฏฐายะใช่ไหมมาเพื่อทำนิพพานให้แจ้งออกจากโบสถ์แล้วไปถามเลยหลวงพี่คะนิพพานเป็นยังไงคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งต่อให้ท่านรู้จริงๆนะโดยวินัยเห็นไหมเอาใครดีเป็นตัวอย่างเห็นไหมเราก็มีตัวอย่างถ้าเราศึกษาพระสัจจิครับพระสัจจิที่แสดงต่อพระสารีบุตรเนี่ยโอ้โหนะแต่คนที่มีปัญญาไปถึงสุดติ่งที่จะเข้าไปรู้ว่าที่พระสัจจิกล่าวเนี่ยเอาแค่หัวข้อคนที่เขาสั่งสมมานะมันนิดเดียวจริงๆเหมือนกันนั้นเวลาเราไปแนะนำใครก็แล้วแต่ให้เขาปฏิบัติอาตมาคนหนึ่งนะเวลาจะไปไหนก็แล้วแต่พยายามสอดสายใครจะมีวาสนาได้คุยกับเราบ้างไหมเนาะเราคุยแล้วฝรั่งเฟอร์เลิงเนี่ยคุยหมดแหละนะเพราะคนขี้คุยนะก็ชวนคุยนะฮะมีโอกาสที่จะคุยกับเขาไหมนะครับมีโอกาสที่จะคุยกับเขาไหมมีโอกาสที่จะสนทนาธรรมไหมนะมีโอกาสที่จะเรามีวาสนาต่อกันไหมนะอันนั้นคือแรกๆเนี่ยทีนี้อาตมาเล่าเรื่องของอาจารย์เนาะอาจารย์รูปแรกสูบบุหรี่เราไม่ชอบแต่เรามีวัตถุประสงค์คืออะไรคือต้องการเข้าใจว่าธรรมะเนี่ยมันสามารถรักษาโรคจริงๆได้ไหมปรากฏว่ารู้แล้วรู้เป็นทำเนานะว่าโลภะโทสะโมหะธรรมะรักษาได้แน่แต่มันต้องโน้มเข้ามาถึงจุดหนึ่งเราก็เรียนวิทยาศาสตร์มาปักใจเลยเอาวะแต่ชีวิตมันก็เดินไปหาความตายทุกคนแหละแต่มันอยู่ที่ว่าก่อนถึงวันนั้นน่ะคุณค่าเราทำแค่ไหนเราโม้มาเยอะแล้วบวชเพื่ออะไรครับเพื่อเอาเสื้อกล่าวนะครับเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องการเข้าไปรับรู้รับทราบนะครับแต่ไม่ใช่แค่ยืนมองแล้วต้องเอาตัวแปรต้นตัวแปรกลางตัวแปรผกผันเราเรียนมาเห็นไหมมันเรียนมานั่นแหละมันถึงได้เอาสิ่งที่เป็น perception มากำกับแต่ต้องไปต่อยอดเมื่อไปต่อยอดแล้วเนี่ยก็ได้เข้าใจว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยที่เราท่องบนมันมีประโยชน์อย่างไรมันมีลำดับอย่างไรพระพุทธเจ้าทรงแสดงไปเป็นลำดับอย่างไรมารยาทเป็นยังไงวินัยเป็นยังไงมันมีความงดงามอย่างนี้ไม่ใช่โกนหัวเท่ๆแล้วห่มผ้าแล้วอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่ใช้จีวรเป็นศิลปะเขาเรียกกูตูนะอาตมาไปทราบจากดีไซเนอร์ว่าการใช้ผ้าเนี่ยโดยการใช้งานที่หลากหลายเนี่ยในฝรั่งเศสเขาเรียกว่ากูตูเป็นศิลปะขั้นสูงของแฟชั่นไปรุ่นเลยนะทีนี้พออาจารย์รูปแรกเราก็พยายามขนขวายแต่สิ่งแวดล้อมเนาะตอนนั้นอยู่วัดบ้านเราก็รู้แล้วทำไม่ได้นะครับพระอาจารย์ท่านก็แนะนำพระอีกรูปหนึ่งซึ่งท่านเนียบมากพูดนิ่มคือต่างจากเราเยอะนะเรากลายเป็นพระกะโหลกกะลาไปเลยนะท่านเทศน์นั่งหลังนู่นนี่นั่นนะวันนั้นเดินไปหลังกุฏิไปทำธุระหน่อยหนึ่งต้องอ้อมหลังกุฏิท่านมาพักเห็นควันนึกว่าขยะไฟมันติดขยะเดี๋ยวมันลามเข้าหากุฏิก็เลยไปดูปรากฏว่าท่านกำลังนั่งสูบบุหรี่
โอ้วันนั้นเลยตัดสินใจไม่ไปเลยตัดสินใจไม่ไปเลยนะมันก็มีอัตราของเราเนาะคือเราไม่เห็นประโยชน์ในยังประโยชน์ในตัวท่านที่ยังฟังธรรมของท่านยังไม่แจ่มชัดกับเงื่อนไขของรูปแรกก็ไม่เอานะก็ไม่เอานะครับมันฟุ้งนะเนี่ยมันฟุ้งนะสภาวะฟุ้งก็คืออะไรครับก็คือคิดว่าคนอย่างนี้เหรอจะสอนเราคนที่สูบบุหรี่เนี่ยนะคนที่พูดธรรมะถึงนิพพานอย่างเงี้ยนะสอนเราได้เหรอพฤติกรรมนิสัยสันดานยังแสดงแบบนี้แล้วจะเอาความเคารพนับถือมาจากไหนเราไม่มีให้ตอนนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ท่านนะมันเป็นปัญหาของเราใช่ไหมครับก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าทีแรกว่าจะไปก็บอกพระอาจารย์เจ้าวัดว่าผมไม่ไปแล้วครับผมขออนุญาตผมจะไปหาที่สงบจริงๆที่ไหนที่มันไม่สงบเนี่ยก็คือที่ใจที่ไหนที่สงบก็คือที่ใจแต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งแวดล้อมครับสิ่งแวดล้อมถ้าเราไม่แก่กล้าจริงๆเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนเราได้เสมอเปลี่ยนได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปอยู่เชียงใหม่นะครับว่าไปสุดท้ายก็พอมาเจอพระอาจารย์ในป่าช้าพระอาจารย์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเจอได้2 วันเจอท่านสู่ไปจานแหมขัดใจอีกแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเหมือนกับ2 อย่างนะเรามองกันทีละอย่างนะครับอีกอันนึงคือเป้าหมายมันใหญ่กว่านะครับเราก็เลยมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กแต่ในขณะมองมือซ้ายมองมือขวาเนี่ยเหมือนเรามองพร้อมกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องการความตั้งมั่นเนี่ยหน้ามือกับหลังมือเนี่ยหน้ามือกับหลังมือนะครับมันพร้อมกันไม่ได้แต่ใจมันเร็วเพราะฉะนั้นการคอนเซนเทรตหรือการตั้งเป้าหมายวันนี้เรามีเป้าหมายหรือยังเป้าหมายสำหรับวันนี้มีหรือยังนะครับแล้วเป้าหมายสำหรับหลังความตายมีหรือยังถ้าไม่มีเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะหาสาระในชีวิตได้ยากมากเหมือนชีวิตจะมีข้อมูลที่เป็นสาระแต่พอสุดท้ายแล้วประสบการณ์ที่เราจะต้องใช้สำหรับตัวเราเองไม่ต้องห่วงแล้วครับสมบัตินะครับมีคนช่วยใช้เยอะเนี่ยเยอะแยะเลยครับแล้วบางทีเนี่ยหามาเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่พอเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่จะพอจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้มันไม่ใช่บอกว่าพรุ่งนี้แล้วจะพอนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยอะไรที่ยังพอได้ในวันนี้ก็ทำให้พอลดละเลิกไม่ได้นะครับอันนี้คือบอกถึงตัวเองนะบอกที่ตัวเองผ่านมาทำมาตอนนี้ยังมีบางส่วนที่พอได้แล้วแต่ลดละเลิกบางอย่างยังทำไม่ได้เนี่ยยอมรับโดยส่วนตัวนะยอมรับโดยส่วนตัวและก็เข้าใจว่าถ้าเรายังอยู่ในสภาวะตัวเองที่สามารถเจริญสมณธรรมได้และมีสิ่งแวดล้อมเนี่ยเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เห็นปลายทางสำหรับตัวเองนะชัดเจนนะเพราะนั้นเนี่ยก็พอหลังจากเจอพระอาจารย์เนี่ยท่านสูบบุหรี่นะท่านสูบบุหรี่มันมีเครื่องอยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้แหละแต่ไม่กล้าเพราะว่าเป้ามันใหญ่กว่าทำเป้าที่ใหญ่กว่านะครับจนโยมพ่อโยมแม่โยมยายได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมซึ่งเกิดความภาคภูมิใจนะเวลาภูมิใจมันก็ฟุ้งไปแบบนึงนะเรานี่สุดยอดนะเรานี่สามารถพาพ่อพาแม่พานะโอ้ยแล้วตอนที่ได้ถวายที่ดินสร้างวัดอีกโอ้โหนะมันผ่านมาได้จนทุกวันเนี้ยนะฮะมันรู้สึกอินนะครับอินในใจอยู่เสมอเลยอิ่มในใจอยู่เสมอเวลาเห็นคนมาปฏิบัติอย่างวันนี้ผ่าน3 คนนะฮะมีคนที่เป็นมาแล้ววันนี้เมื่อเช้าได้คุยเลยนะว่าเนี่ยโยมไม่ผ่านนะได้อาตมาได้ข่าวแล้วมีโยมเขาเล่าให้ฟังแล้วถามหน่อยโยมกินยามานานหรือยัง10 ปีแล้วค่ะแล้วก็หมอบอกว่าเป็นประเภทพิเศษด้วยเป็นไบโพล่าดิสออเดอร์แล้วก็เป็นจิตเภทด้วยเราก็ไม่เคยเห็นนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าจิตเภทกับไบโพล่ามันไม่เหมือนกันเขาก็เล่าให้ฟังเอาอย่างนี้แล้วโยมเอาอย่างนี้แล้วกันนะวันนี้โยมหายใจหมอบอกว่าเป็นอะไรก็ช่างนะแต่ให้โยมเป็นโยมไปนะวันนี้เขาก็ผ่านสภาวะนะครับก็ลองดูพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะออกจากป่าช้ารักษาใจเนี่ยเวลาคนเราไม่สามารถรักษาใจตัวเองได้มันก็ต้องหาสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยรักษาใจและมีกระบวนการนะครับในการรักษาใจช่วยดังนั้นเนี่ยทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็คือการฟุ้งสภาพฟุ้งนี่มันมีทิศทางมันมีเป้าหมายมันไม่ใช่ฟุ้งไม่ได้นะธรรมชาติที่มันฟุ้งได้มันก็เป็นธรรมชาติที่ฟุ้งได้เพราะนิวรณ์มันคือธรรมอย่างนึงที่เราอาจจะหลงลืมไปว่าสภาวะ
ธรรมุทัจจะเนี่ยหรือธรรมุทัจจวิปัสสนาเนี่ยมันสามารถเห็นความฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ในการเจริญวิปัสสนาได้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมด้วยนะอาตมาเนี่ยขอครูบาอาจารย์มาจัดรายการได้นะครับเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็เห็นแล้วว่าเราทำงานจริงๆนะครับนี่ก็เป็นงานแล้ว Would the right man on the right job เนาะนะฮะจงค้นพบสิ่งที่เราเป็นก่อนที่จะเลือกเป็นอย่าไปเราจะไปหาหนวดเต่าคือสิ่งที่มันไม่มีตั้งแต่แรกเป็นไปไม่ได้นะครับต้องพิจารณาสิ่งที่มีก่อนนะครับเสมอนะครับงองูตาโตมันต้องกอไก่ขอไข่ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเรียกว่าอนุปุพิคถาอนุแปลว่าตามนะครับทำไมพระพุทธองค์ถึงแสดงอนุปุพิคถาทำไมพระพุทธองค์ทรงยกย่องอนุสาสนีอนุอีกแล้วอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะการแสดงธรรมโดยลำดับนะครับไม่ได้ทายใจเอานะไม่ได้แสดงฤทธิ์เพื่อให้เกิดศรัทธานะถึงแม้แสดงแล้วก็ต้องลงที่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ที่ทำให้เกิดปัญญาปาฏิหาริย์ที่ทำให้ใจของคนฟังเนี่ยนะครับคลี่คลายออกและคลี่คลายออกจากความไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ในวิหารธรรมทุกคนมีวิหารธรรมของตนเนาะเราลองสำรวจดูว่าไอ้วิหารธรรมหรือสิ่งที่เราใช้อาศัยในชีวิตประจำวันของเราหนึ่งคือบำบัดทุกข์ได้อยู่ไหมถ้าบำบัดทุกข์ไม่ได้ก็ทำให้บำบัดทุกข์ได้ซะนะสองก็คือนอกจากบำบัดทุกข์ได้แล้วเนี่ยสามารถให้ปัญญาในการดับทุกข์เราได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายวันนี้นะครับที่พูดว่าคนฟุ้งทำนะอาตมาก็คนหนึ่งกันที่ฟุ้งนะครับเพราะฉะนั้นการฟุ้งโดยมีเป้าหมายมันก็น่าสนใจนะน่าสนใจเนาะแป้งถ้าไม่ฟุ้งมันก็คงจะเอามาเป่าเป็นเกมไม่ได้เนาะคุณตีเนาะเคยเล่นไหมเป่าแป้งเป่าเหรียญใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดขัดเคืองอยากสอนอยากพูดรู้สึกว่าฉันนี่เก่งฉันนี่รู้เยอะอาจารย์ฉันเก่งอาจารย์ฉันสอนถูกท่านสอนไม่ถูกอะไรเงี้ยครับอาจารย์มันจัดอยู่ในกิเลสตัวไหนครับปกตินะครับ3ตัวมันเรียงกันเลยนะทิฏฐิสักกายทิฏฐิมันสำคัญมั่นหมายในความเห็นของเรานะครับเนี่ยตัวที่มันส่งลากลงมาตัวบนเลยก็คือตัวมานะนะครับก็คือตัวโมหะนั่นแหละว่าง่ายนะฮะมานะก็คือโมหะเพราะว่าตัวสุดท้ายเกี่ยววิชาเนาะความไม่รู้ตามเป็นจริงอาศัยบัญญัติโดยความหมายแห่งการบัญญัติแบบนี้แบบอื่นไม่ใช่มันก็ฟังยากนะครับซึ่งอาตมาเองก็เผลอเหมือนกันนะครับเผลอเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจบัญญัติในทางเดียวนะครับมันก็ทำให้มุมมองของเราแคบแต่ถ้าเราฟังตามเป็นจริงได้นะครับอะไรที่เราตัดสินใจอะไรที่เราตัดสินนะครับมันกำลังบอกถึงความฉลาดหรือความไม่ฉลาดของเรานะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราฉลาดในบัญญัติแต่ทำไมเราไม่ฉลาดในพฤติกรรมเพราะวินัยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคุณตีแล้วกันเนาะตอบคุณตีคนเดียวแต่ได้ประโยชน์หลายคนนะก็ประมาณนั้นนะครับคือมันมีความหลงเป็นตัวนำอยู่แล้วครับมีความหลงเป็นตัวนำความไม่เคารพความนู่นนี่นั่นความถือแหละนะครับแล้วก็ยิ่งสำคัญคือในยุคปัจจุบันพอมีความรู้เยอะๆเข้าอาหารการมังการมันก็จะเกิดนั่นแหละอาตมาก็พยายามบอกกับพระใหม่พระรุ่นน้องบอกว่าถ้าเราจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นเกจิอาจารย์นะครับก็ไม่ว่ามันเป็นวัตถุประสงค์ของท่านเนาะแต่ขอความกรุณาเนาะขอความกรุณาว่าถ้าอยู่ได้ก็ขออยู่เพื่อให้รักษาธรรมวินัยด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการขัดเกลานะครับสี่อย่างนะครับเทวดาถามกับพระพุทธเจ้าในสูตรจำชื่อสูตรไม่ได้ว่า4อย่างที่ภิกษุบวชใหม่ก็ดีหรือภิกษุที่มีราตรีมากก็คือรู้มากรู้มากนะครับที่จะไม่ฟังภิกษุที่มีอายุราตรีน้อยกว่าแต่พรรษาเยอะกว่า4อย่างเนาะที่ทำให้เป็นอันตราย1คือคลื่นกว่าจะถึงพระนิพพานเนี่ยเจอคลื่นเรียบร้อยเลยคลื่นคืออะไรฮะคลื่นคือคำพูด
คลื่นคำพูดเนี่ยต่อมาก็ต้องเจอคลื่นเนาะใช่ไหมเนี่ยเจอคลื่นในแอปพลิเคชันต่างๆก็เจอคลื่นเราก็จะดูใจว่าอ๋อเวลาคลื่นซัดเรือเนี่ยเรือเราแตกไหมเรือเราแตกไหมนะครับและที่สำคัญคือเราอยู่บนเรือเรานะเฮียตีเข้าใจใช่ไหมเราอยู่บนเรือเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับโจรขึ้นบ้านน่ะใช่ไหมครับโจรขึ้นบ้านถ้าเป็นโยมไล่ก็ไม่ผิดตีหัวก็ไม่ผิดยิงก็ไม่ผิดนะเพราะอะไรเพราะมันเป็นบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะแขกที่มาบ้านเนี่ยนะครับ มันก็ต้องดูนะคือเหมือนช่องนี้มันเปิดออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูมารยาทแขกด้วยว่าแขกเนี่ยเข้ามาเป็นไงนะครับ คือมีมารยาทหรือเปล่าถ้ามีมารยาทหน่อยก็เชื้อเชิญได้นะครับ แต่อย่างว่านะมันไม่แน่พอเข้าบ้านเชื้อเชิญแล้วเป็นไงฮะนะดีแต่อีกโอ้ก็เป็นอีกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ ที่คุยกันวันนี้นะครับว่าคนเราเนี่ยมันฟุ้งในสภาวะธรรมเนี่ยนะเป็นธรรมดาเพราะกิเลสตัณหาอุปาทานมันยังเหลืออยู่แม้แต่ตัวอาตมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมโดยเฉพาะการปฏิบัติที่จะมีความสุขตามเป็นจริงได้คือวินัยนะแล้วพระบวชใหม่มาเนี่ยนะครับก็เยอะในสมัยนี้ที่มีชื่อเสียงขึ้นมารวดเร็วเพราะสร้างฐานมาดีอย่างบางคนเนี่ยเป็นนักการเมืองพอบวชปุ๊บดังเลยแต่อย่าลืมนะครับทำวินัยพระเจ้าที่เรารักษาคือศาสดาพรรษาเดียวก็ต้องเคารพใช่ไหมครับทำไมถึงพระพุทธองค์ถึงทรงวางแนวทางไว้ชัดเจนว่านักวะโกวาทสิ่งที่พระใหม่ต้องศึกษาและหนึ่งในนั้นก็คือต้องศึกษาที่จะต้องทนกับคำพูดของครูบาอาจารย์ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่แสดงธรรมไม่เอาครูบาอาจารย์ไม่เอาการบวชปฏิเสธสิ่งนี้นะเยติปฏิเสธการบวชเพราะปฏิเสธอย่างนี้นะฮะเพราะแสดงความอาหังการมั่งมังการไม่ได้ถ้าต้องอยู่กับครูบาอาจารย์เห็นไหมทำวินัยมันกรองนะ1 พรรษา 2 พรรษา 3 พรรษา 4 พรรษาเนี่ย5 พรรษาเนี่ยนะครับหมดสิทธิ์นะที่จะไปทำสำนักเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้นะครับพระ1 พรรษา 2 พรรษาเนี่ยบริวารเพียบเลยนะเพราะอะไรครับเพราะว่าสมในประโยชน์นะท่านอาจจะมีความสามารถที่จะสามารถทำให้คนเข้ามาหาแล้วสมในประโยชน์นะครับสามารถอ้างการเวลาได้ยุคสมัยมันเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแต่สำคัญคือทำวินัยนะทำวินัยนะถึงบอกนะครับว่าวินัยเนี่ยที่ทำให้คนหรือมนุษย์ต่างจากคนเพราะมนุษย์มีใจสูงพอที่จะแยกแยะมารยาทอาการกริยาในการกระทำหรือพูดได้นั่นคือมนุษย์แต่ถ้าคนมันจะปนกันไปหมดแต่บางทีมันเอาธรรมะไปปนกับชีวิตมันอีกนะมันปนกันมันเลยแหละทีนี้พอมันปุ๊บอย่างเงี้ยเมาเพราะมันไม่มีวินัยแล้วไม่ต้องถามนะว่าอ้างอาจารย์เนี่ยแต่ว่าไม่ได้เอาคำพูดอาจารย์ไปใช้ก็มีนะเพราะนั้นอันนี้อันที่1คำพูดครับคลื่นเนี่ยคือคำพูด2นะครับที่ทำให้พระภิกษุทนไม่ได้แต่โยมก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะแต่โยมสามารถแสดงกริยาอาการที่เป็นโยมได้นะถ้าพระแสดงนี่ก็คือเสียพระเลยนะครับถึงอยากแสดงก็ตามนะบางทีหัวร้อนนะคุณสิแต่ก็หัวล้านนะถึงร้อนก็ล้านนะเข้าใจไหมเยดีถึงร้อนก็ล้านนะครับอาจารย์มันมีกรอบมีเส้นบางๆกั้นอยู่ใช่คือถ้าออกไปนอกคอกแล้วนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับแต่โยมได้โยมได้ก็เลยแพ้ต้องเป็นพระชนะไม่รู้เป็นใครนะเพราะนั้นอันที่2นะอันที่2ที่พูดค้างเอาไว้เมื่อกี้ก็คือนะครับในคลื่นแล้วเนี่ยครับก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับความอยากที่จะแสดงก็ใช่แสดงไปเพื่ออะไรแสดงให้มากเพื่อได้ทรัพย์มามากๆเพื่อให้บริวารว่านเครือได้เจริญงอกงามขึ้นมาก็แล้วแต่เหตุและปัจจัยนะว่าแสดงไปเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่2สำคัญคือจระเข้ก็คือเห็นแก่กินมันไม่มีลิ้นไงมันกินไม่เคยพอนะฮะจะกินเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่สามารถยังประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับหนูชอบสีทองตัวนี้ทองแดงโอเคทีนี้พออันที่3นะครับในวัฏฏะสงสารนี้ที่ทำให้ภิกษุบวชใหม่ทนไม่ได้นะครับก็คืออะไรครับคือปลาร้ายในที่นี้ก็คือนางเงือกนั่นเองนะครับนะคุณพูดธรรมะอย่างสูงเลยนะครับนะอย่างสูงเลย
แต่สุดท้ายก็เสร็จนางเงือกอีกนะจากใจคนที่เคยเสร็จนางเงือกมาแล้ว แต่ว่าปีนขึ้นเรือกลับมาได้แค่นั้นเองอันนี้ถามได้จริงๆนะอาตมาบอกได้เลยนะว่ามันผ่านตรงจุดนั้นมาเนี่ย จึงบอกไงว่าถ้าลงไปในน้ำแล้วเนี่ยนะชูชีพ10 ตัวก็ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมเพราะฉะนั้นคุณพูดธรรมะสูงเลยนะสูงเลยนะสูงเลยนะแต่เหมือนกับไม้เนี่ย ไม้แห้งแต่อยู่ในน้ำอ่ะ มันยากนะถ้าไม่มีใครสนับสนุนหรือซัพพอร์ตจริงๆใช่ไหมโยมนุพันธ์มันยากมากเลยนะ นั้นการทำให้ดูเหมือนง่ายเนี่ยทำได้ครับแต่ของจริงเนี่ย เรารู้ดูแก่ใจเฮียตีว่าไงครับเมื่อกี้เห็นเฮียตีเปิดไมค์ อ๋อครับ แสดงว่าเคยได้ยินมาว่าพระบวชใหม่นี่เนื้อหอมนี่แสดงว่าจริงใช่ไหมครับอาจารย์ก็ต้องพระบวชใหม่เนื้อหอมจริงไหมก็แล้วแต่ครับอาจจะเป็นแผลก็อาจจะเริ่มเห็นแต่ที่สังเกตนะอันอื่นยังไม่ทราบแต่การอยู่ในสำนักวิปัสสนาเนี่ยโดยเฉพาะเหมือนสำนักวัดป่ารัตนภูมินะจริงอันนี้จริงแต่ถ้าใครอยากจะชุบตัวให้เนื้อหอมนะมาบวชดูวัดป่ารัตนภูมิเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความคลุกคลีที่บางครั้งอาจจะไม่ทันระวังนะโยมลองคิดดูนะพาคนไปนั่งป่าช้าใช่ไหมครับเนี่ยเวลาเขาคิดถึงใครเขาคิดถึงอาจารย์ช่วยด้วยแม้แต่อาตมาเนี่ยอาจารย์เนี่ยเยอะเลยไม่เชื่อถามอาจารย์ปุ่นดูได้นะไอ้ความหลงความไหลความรู้ตรงนั้นน่ะมันลึกล้ำเหลือกำหนดนะเหลือกำหนดก็คือกำหนดแล้วกำหนดยังไงก็ยากนะครับนะมันต้องผ่านตรงนั้นไปได้อาตมาเนี่ยถึงบอกว่าคือโดนลากแต่ว่ามันยังมีวัดที่สร้างเอาไว้มีใจที่จะทำต่อนะครับมันมัดข้อขาไว้นะครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมโยมพ่อโยมแม่ก็ยังที่จะเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเห็นว่าเราเนี่ยมาทางนี้ดีกว่านะครับไม่ได้บอกว่าการเป็นโยมเนี่ยดีกว่าพระนะอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจตามเป้าหมายของคุณถ้าเป้าหมายเราชัดเจนเราจะเสียเวลาน้อยแต่ถ้าเป้าหมายเรามีเงื่อนไขเยอะความสุขคือสิ่งที่วัดกันความสุขที่แท้จริงวัดกันที่เงื่อนไขถ้าเงื่อนไขเยอะความสุขน้อยนะพรุ่งนี้อยากกินพิซซ่าจังเลยมาแล้วเงื่อนไขแล้วพรุ่งนี้ไปข้าวเปล่าละอย่าเต่ากัวเนี่ยไก่นะถ้ามาวัดป่ารัตนภูมินะคุณแก้มนะเต้าคั่วเหนียวไก่คือเบสิกนะเหนียวไก่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยในข้อวัดที่ต่างกันเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันก็ขอให้เคารพกันด้วยนะครับขอบคุณครับคุณที่บอกนะคือเคารพกันนะถ้าเราไม่เคารพแล้วเนี่ยมันเอาธรรมะพระเจ้ามาพูดนะครับแต่สันดานยังไม่สามารถแยกแยะอะไรได้นะว่าถึงบอกว่าอันที่3สำคัญและอันที่3เนี่ยพูดถึงเรื่องของปลาร้ายเมื่อกี้เนาะคือความหลงไหลโดยเฉพาะเพศตรงข้ามนะเพราะฉะนั้นลองดูนะอาตมาก็ว่าอาจจะใช้อุบายแบบมีเงื่อนไขมาแล้วอุบายแบบใครแบบที่พระพุทธเจ้าใช้กับพระรูปนันทะใช่ไหมครับชักจูงพาไปดูสวรรค์ดูนางฟ้าจนลืมเลยนะครับแล้วก็พยายามขวนขวายความเพียรเพื่อที่จะให้ไปสู่วิมานสุดท้ายก็เจอสังคมที่ดีนะครับเจอความเสียดแทงที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดฉุกคิดขึ้นมาเกิดสติขึ้นมานะครับเจริญพรพระโยมป่าไม่ใช่โยมป่านี่หลงป่าทำบ้านเรียบร้อยแล้วครับผมอนุโมทนานะเนี่ยเหมือนหลวงป่าเนี่ยพอบวชนะมันคือหลายอย่างอ่ะมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนแบบเห็นชัดมากเลยและอย่างหนึ่งที่ภาคภูมิใจในตัวท่านนะปกติก่อนบวชเนี่ยบุหรี่สูบเยอะมากนะครับตอนนี้คือปึ๊ดเลยคือเหมือนกับที่เคยแกคือท่านเคยพูดนะว่าถ้าผมจะเลิกผมเลิกเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนี้เลยนะเฮียตีนี่แสดงให้เห็นเลยเนี่ยคือการแสดงแบบนี้ครับไม่ได้แสดงให้คนอื่นรู้หรอกนะไม่เหมือนอาตมาเอามาโม้นะแต่เนี่ยคือสิ่งที่เกิดเป็นความภาคภูมิใจนั่งก่อนนะฟังเนี่ยเราก็อยู่ในครอบครัวการดูกับหลวงป่าด้วยครับหักดิบเลยครับหักดิบเลยแล้วในวัดมีคนสูบด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะแกเดินแกไม่เดินไปเฉียนเลย
แกไม่เดินเฉย สาธุครับ ๆเออ ผมจะพยายามตามรอยหลวงป๋าให้ได้ครับ เนี่ยฮะคือถึงบอกว่ามันอยู่ที่เราว่าจะตามใครตามใจตัวเองเนี่ยมันทำได้ทุกตลอดแหละตามใจตัวเองแต่จะเอาใจตัวเองเนี่ยไปตามคนที่ขัดเกลาเราได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ข้อสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ 21:12 นาทีแล้วนะข้อสุดท้ายนะใน4ข้อนะเหตุสุดท้ายเลยที่ทำให้พระหรือใครก็แล้วแต่นะมันก็ฟุ้งได้ทั้งหมด1คืออะไรครับคลื่นใช่ไหมคำพูดนะครับ2คือความอยากนะครับแน่นอนเรื่องของกามชัดเจนอยู่แล้ว3มันก็นำไปสู่ตัวบุคคลเนาะก็คือเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันที่ชอบก็ได้เดี๋ยวที่บอกว่าจะมีเพศตรงข้ามอย่างเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายอันที่4เลยนะครับก็คือน้ำมนต์ครับน้ำมนต์คือหลงหลงเนี่ยซึ่งมันหลงได้อย่างหลายอย่างเลยแล้วหนึ่งในนั้นคือหลงสภาวะธรรมนะครับว่ามันเป็นสภาวะแต่หลงว่ามันเป็นสภาวะหลงสภาวะว่าเราเป็นเราได้เราเหนือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันถึงบอกว่าการอยู่ในตัวการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการเจริญสมณธรรมเนี่ยมันไม่ได้ง่ายแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเจอมันก็จะทำให้เรื่องอื่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยากนะครับคือไม่ได้หมายว่าง่ายแล้วก็ไม่ได้คิดว่ายากแต่สามารถที่จะเกื้อกูลกันไปได้เนาะอนุโมทนาบุญครับในช่วงสุดท้ายนะครับมีคำถามอะไรจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเชิญครับเชิญครับผมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั้ง32ยูเซอร์นะครับทุกคำถามนะครับทุกคำถามคำตอบเนี่ยมีหมดแล้วนะครับเนี่ยเราดูที่เจตนาเราแล้วกันตัวเจตนานั่นแหละครับเจตนาจะพิกเวนะเจตนานั่นแหละเป็นคำตอบนะครับไม่ว่าคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่กริยาการใดๆมันมีเจตนาเป็นคำตอบดูเจตนานั้นก่อนถ้าท่านรู้จักเจตนาของท่านจะรู้ว่าสิ่งใดควรและสิ่งใดไม่ควรครับผมเจริญพรนมัสการค่ะพระอาจารย์ขอเรียนถามนะคะ พระอาจารย์ผู้บรรลุธรรมนี้แล้วยังมีมานะอยู่ไหมเจ้าค่ะผู้บรรลุธรรมมีคนก็ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์มานะยังมีอยู่ครับแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วสถานะของมานะก็จะมีอยู่แต่มีอยู่เรียกว่าเป็นอัตตวิหารธรรมครับเป็นมานะเฉพาะท่านคือท่านละมานะแล้วแต่คนที่ไปมองท่านว่าท่านมีมานะเนี่ยเรามองผ่านเจตนาของเรานะครับเพราะฉะนั้นมานะเนี่ยสิ้นแล้วเหลือแต่อัตตาวิหารธรรมหรือตัวที่เป็นอัตตาเอาไว้เป็นเครื่องอาศัยอย่างเช่นครูบาอาจารย์บางท่านอาศัยการเทศนาครูบาอาจารย์บางท่านอาศัยการทำสมาธิหรืออาศัยของเล่นที่พิสดารก็แล้วแต่ครับโยมเจนนี่สาธุเจ้าค่ะครับท่านอื่นมีอะไรจะแลกเปลี่ยนไหมครับไม่ก็ต้องลงแล้วเนาะเพราะว่าป๋านั่งรออะไรเอ่ยรอเข้าห้องน้ำนั่งรอเข้าห้องน้ำอยู่นะมีคนหลายคนให้กำลังใจนะแล้วก็จะบอกว่ามี FC แล้วนะครับติดตามจะโยมโอคนหนึ่งแล้วนะเป็น FC หลวงป๋าใช่ไหมขอบคุณนะครับอนุโมทนาเลยยังไม่เห็นตกป่าเลยวันนี้ไม่เห็นเลยเหรอกลับกล้องเห็นแวบนึงขอลุกกลับกล้องให้ดูนะนั่งอยู่เลยป๋าสวัสดีค่ะสวัสดีครับก็เป็นความภูมิใจเล็กๆโยมเจนนี่คือนี่ก็กะว่าจะย้ายเข้ามาให้ย้ายเข้าวัดนะแต่โยมแม่ก็ดีขึ้นเยอะนะโยมแม่วางใจขึ้นเยอะหลังจากแต่ก็เหมือนวิกฤตทำให้เห็นโอกาสหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่าในช่วงที่เราวิกฤตเนี่ยนะครับเรามีธรรมพอไหมเรามีกัลยาณมิตรพอไหมเรามีประกันชีวิตตรงนั้นพอไหมนะครับประกันชีวิตที่เราจ่ายไปเนี่ยเขาประกันแค่ร่างกายเขาไม่ได้ประกันจิตใจเหมือนโรงพยาบาลประสาทที่หลวงป๋าเคยอยู่เนี่ยนะครับแล้ววันนี้ก็มีคนที่กินยาแบบนี้นะครับถึงบอกว่าสิ่งหนึ่งนะที่อาตมาหักตัวเองได้นะคือ
คือเมื่อก่อนมองท่านเป็นอะไรที่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า เดี๋ยวพูดตรงนี้คงไม่เสียใจแล้วเพราะเป็นพระแล้วนะคือเกิดความรังเกียจในใจนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากนู่นนี่นั่นแต่ขอตังค์ ขอตังค์มาแต่พอวันหนึ่งที่เราได้เห็นว่าข้ออัดข้อธรรมที่มันเป็นประโยชน์จริงๆกับชีวิตเรามันให้อะไรกับเราบ้างสิ่งนั้นเนี่ยมันก็เลยถ่ายทอดไปถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราและเชื่อว่าหลายๆคนที่มาปฏิบัติธรรมเห็นเหมือนกันว่าสิ่งที่เราได้จากธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่การประหัตประหารใครหรืออะไรยังไงเลยนะครับแต่เป็นการเกื้อกูลกันนะครับเกื้อกูลกันในสิ่งที่เกื้อกูลกันได้นะอาตมาพูดตรงนี้อาจจะไม่ใช่โยมที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่อาตมาพูดนั้นเนี่ยมันโอเวอร์หรือบางทีอาจจะพูดเหมือนกับโยมเข้ามาทั้งคำถามนั่นแหละทุกครั้งเข้ามาถามว่าพระเนี่ยปฏิบัติหรือยังอย่างเงี้ยโยมถ้าคนไหนนะฮะที่ฟังอยู่ทั้ง31 user นะครับเวลาเราไปถามแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าไม่ได้ศึกษาต่อให้เราเข้าใจธรรมะทั้งหมดก็ตามนะจำมาได้ทั้งหมดแต่เราไม่ได้เอาการศึกษานั้นมาใช้ให้มีศีลสมาธิปัญญาเลยอย่าไปถามใครนะครับว่าคนนั้นบรรลุหรือยังคนนี้บรรลุหรือยังมันกำลังจะบอกว่าเราไม่ได้เป็นชาวพุทธที่มีมารยาทนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าทำเคารพกันด้วยวินัยนะก็ฝากเอาไว้แล้วเวลาเราจะเข้าไปบวชหรืออุปสมบทเนี่ยก็ตอนนี้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็หาสิ่งแวดล้อมให้ดีเพราะเราไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมครับแต่สิ่งแวดล้อมต่างหากที่จะเปลี่ยนเราสิ่งแวดล้อมต่างหากที่จะเปลี่ยนเราใช่ไหมคุณได้กวงแรงอยู่ข้างล่างขึ้นมาแรงข้างบนหน่อยนะครับทางวิปัสสนา USA มีอะไรจะแชร์อีกไหมครับขอบคุณคำถามของโยมเจนนี่ด้วยนะครับนมัสการพระอาจารย์ชัยพลครับผมครับเจริญพรครับนมัสการหลวงป๋าด้วยนะครับผม สบายใจดีนะครับผมดูนั่งยิ้มอยู่ที่สามารถนำพาชีวิตทั้ง2 ชีวิตทั้งน่าจะเป็น3 ชีวิตด้วยเนาะที่เข้ามาในบวรพระพุทธศาสนาได้อย่างเต็มภาคภูมิเนาะก็ผมก็สาธุการด้วยครับผมก็ยังต้องนำพาแม่ไม่รู้ท่านจะเข้าใจผมไหม ยากอยู่นะการที่จะให้ใครสักคนหนึ่งเข้าใจโดยเฉพาะคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ทำคุณให้เราก่อนมันไม่ง่ายโยมได้กวงนะเอาง่ายๆเลยนะของอาตมานะใช้เวลากว่าแม่จะมาปฏิบัติเนี่ยที่เราต้องนำโยมปฏิบัติทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ2 ปีกว่านะ2 ปีกว่าแล้วไม่ได้ไปด้วยนะต้องมาฝึกให้ถึงที่บ้านเนี่ยรวมกันกับพ่อแม่ครอบครัวของพระอาจารย์แล้วทุกวันนี้วัดไม่ได้ต่างจากบ้านสำหรับตัวอาตมาอาจารย์เจ้าคาดพ่อแม่พี่น้องท่านก็อุปการะนะครับตรงกับมงคล38 ประการซึ่งเราก็เห็นและชื่นใจนะอันนี้ก็ได้โยมพ่อมานะก็เป็นหลวงพ่อเราก็รู้สึกภูมิใจนะภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะเวลาพูดแล้วเรากล้าที่จะพูดโดยความอาถรรพ์ว่าเราเนี่ยก็ทำได้ในสิ่งที่คนหนึ่งทำได้ยากอาตมาว่าอาตมาจบด็อกเตอร์ตั้ง20 ใบนะแต่วันนี้เนี่ยอาตมาจบด็อกเตอร์20 ใบแต่โยมพ่อตอนถ้าเรียกโยมพ่อคือยังอยู่ในโรงพยาบาลประสาทไม่รู้จะเอาตรงไหนไปภูมิใจเราอาจจะภูมิใจในสิ่งที่ฉาบทาว่าเรามีการศึกษาสูงเราอาจจะภูมิใจในสิ่งที่เราท่องจำมาเราจะภูมิใจในสภาวะธรรมที่เรามีเราได้แต่มันยังไงถูกไหมสอนคนอื่นโอ้ยธรรมะดีอย่างนั้นดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ไม่สามารถใช้กับคนใกล้ตัวได้ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแต่ถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีเชื่อครับว่าทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรามีที่อาศัยของใจคือพระรัตนตรัยแล้วนะถ้าทุกคนมีจริงนะพระรัตนตรัยนั้นก็จะช่วยให้ชีวิตเรามีเป้าหมายนะครับไม่ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้
ชัดเจนในตัวเราเองนะครับ แล้วแน่นอนว่าคำพูดเหมือนคลื่นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเราก็ไปถอยเรือดำน้ำมาดำไปเลยนะดำไปดื้อๆเลยนะคุณเต้กวง นะครับผมสาธุครับ ใช่ไหมฮะโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ทางวิปัสสนากรุ๊ปนะครับได้ล่ำลากันก่อนนะครับเอาว่าวันนี้เนาะอวยพรอวยชัยนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สิ่งหนึ่งประการในที่อาตมาพูดนะอาตมาก็ยังเป็นคนที่มีโลภะโทสะโมหะคนหนึ่งนะครับที่เอาตัวเข้ามานะครับแม้แต่เป็นสมมุติสงฆ์ก็ตามขอบคุณมากนะครับที่ญาติธรรมยังญาติโยมที่ยังฟังสิ่งที่อาตมาพูดแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เจตนาที่จะสอนเพราะตัวเองยังสอนตัวเองอยู่นะครับและการพูดทุกครั้งเนี่ยเห็นไหมเหตุปัจจัยของการบรรลุธรรมพูดให้คนอื่นฟังนะครับแล้วก็แสดงธรรมนะครับหรือฟังธรรมเนี่ยก็ได้แต่อยู่ที่ว่าเราฟังแล้วมันกระทบเปลือกทิฏฐิเราได้มากแค่ไหนน้อยแค่ไหนนั้นตรงนั้นนะเรารู้ได้เฉพาะตัวเราเองนะก็ขออนุโมทนาบุญทั้งในกลุ่มของวิปัสสนากรุ๊ป USA นะครับที่นิมนต์ทุกวันเสาร์นะครับจะมีการเหลื่อมล้ำเวลาผิดพลาดไปบ้างและบางอย่างที่อาตมายังไม่แจ่มแจ้งก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งได้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญครับนะครับเดิมเจนนี่โยมมิรินและก็ทุกท่านครับผม ค่ะค่ะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะขอเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิพุทโธมินะโถสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมมินะโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังโฆมินะโถขอเชิญทุกท่านกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พร้อมกันนะคะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ สุดท้ายนี้ครับก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัยนะครับคุณศีลคุณทานคุณภาวนาคุณสัมมาปฏิบัติอวยพรอวยชัยเราท่านทั้งหลายนะครับรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่นะครับคือธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารักษารูปนามขันธ์ห้าปัจจุบันเพื่ออย่างประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพานในชาตินี้ภพนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดเจริญพรครับ สาธุ สาธุ